กลางมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1979 เรือล่าวาฬเถื่อนที่ชื่อว่าเซียร่ากำลังปฏิบัติการล่าวาฬแต่แล้วเรืออีกลำหนึ่งนามว่าซีเชฟเพิร์ดก็พุ่งเข้าชนอย่างจังผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้คือพอล วัตสันชายผู้เป็นสมาชิกคนสำคัญในช่วงก่อตั้งองค์กรสิ่งแวดล้อมระดับโลกอย่าง Greenpeace การกระทำในวันนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนเส้นทางของนักกิจกรรมคนหนึ่งไปสู่การเป็นโจรสลัดในแง่มุมของกฎหมายผู้ก่อการร้ายเชิงนิเวศในสายตาของศัตรูและผู้ลี้ภัยสากลที่ถูกตำรวจสากลหมายหัวอะไรคือเส้นแบ่งบางๆระหว่างผู้พิทักษ์และผู้ละเมิดกฎหมายในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปสำรวจชีวิตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งของชายผู้ประกาศสงครามเพื่อปกป้องท้องทะเลพอล วัตสันกันครับสมองที่มีสุขภาพสมบูรณ์และพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่าง Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาที่คิดค้นสูตรและผลิตในนอร์เวย์ประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้านมาตรฐานการผลิตน้ำมันปลาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulchannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเหตุการณ์เผชิญหน้าครั้งสำคัญของพอล วัตสันเกิดขึ้นวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1979 ขณะนั้นเรือเซียร่าซึ่งเป็นเรือล่าวาฬเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดลำหนึ่งกำลังลอยลำอยู่นอกชายฝั่งโปรตุเกสเรือลำนี้มีประวัติที่ไม่ดีจนถูกปฏิเสธการเข้าเทียบท่าในหลายประเทศและลูกเรือจำนวนมากก็มีหมายจับติดตัวด้วยวิธีการล่าของเรือเซียร่านั้นอาศัยประโยชน์จากสัญชาตญาณของวาฬเองพวกเขาจะยิงฉมวกที่ปลายติดวัตถุระเบิดใส่วาฬตัวหนึ่งเมื่อวาฬบาดเจ็บและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดวาฬตัวอื่นๆในฝูงจะว่ายเข้ามาช่วยเหลือตามธรรมชาติเปิดโอกาสให้เรือล่าสังหารพวกมันได้ทั้งฝูงแต่ในวันนั้นปฏิบัติการของพวกเขาต้องหยุดชะงักเมื่อเรือซีเชฟเพิร์ดปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้าชนเรือเซียร่าอย่างรุนแรงก่อนจะวนกลับมากระแทกซ้ำอีกครั้งแม้กัปตันเรือเซียร่าจะใช้ปืนไรเฟิลยิงต่อสู้แต่ก็สายเกินไปภารกิจของวัตสันสำเร็จลุล่วงเขาสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับเรือเซียร่าได้ต่อมากองทัพเรือโปรตุเกสได้เข้าควบคุมตัวพอล วัตสันแต่เนื่องจากไม่มีผู้ใดยอมแสดงตนเป็นเจ้าของเรือเซียร่าที่เสียหายหนักวัตสันจึงได้รับการปล่อยตัวทว่าเรื่องราวนั้นยังไม่จบสิ้นไม่กี่เดือนให้หลังขณะที่ซากเรือเซียร่าจอดซ่อมแซมอยู่ที่ท่าเรือลิสบอนเพื่อนร่วมทีมของวัตสันก็ได้ลอบวางทุ่นระเบิดและจมเรือลำนั้นลงสู่ก้นมหาสมุทรนี่คือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการและเป็นสารที่ชัดเจนว่าสำหรับวัตสันแล้วการปกป้องมหาสมุทรนั้นจำเป็นต้องใช้การลงมือที่เด็ดขาดเพื่อจะเข้าใจแรงผลักดันของเขาเราต้องย้อนกลับไปยังชีวิตในวัยเยาว์ของพอล วัตสันเขาเกิดที่ประเทศแคนาดาในปี 1950 เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อมักใช้ความรุนแรงและต้องสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กแต่ท่ามกลางความยากลำบากนั้นเองเขากลับสร้างความผูกพันอันลึกซึ้งกับสัตว์ต่างๆในวัยเด็กเขามีเพื่อนสนิทเป็นบีเวอร์ป่าตัวหนึ่งชื่อบักกี้แต่ความสัมพันธ์นั้นต้องจบลงเมื่อบักกี้ไปติดกับดักสัตว์ที่นายพรานวางไว้ความสูญเสียครั้งนั้นจุดประกายให้วัตสันในวัยเด็กเขาเริ่มออกหรือทำลายกับดักสัตว์ในป่าตามลำพังซึ่งอาจถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิธีการเผชิญหน้าในแบบของเขาจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งเกิดขึ้นเมื่ออายุ 11 ปีเมื่อเขาได้ติดตามลุงไปร่วมการล่าแมวน้ำภาพความโหดร้ายที่ได้เห็นสร้างบาดแผลในใจและเปลี่ยนแปลงมุมมองของเขาไปตลอดกาลพออายุได้ 16 ปีเขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปยังเมืองแวนคูเวอร์ที่นั่นเขาได้พบกับกลุ่มนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมที่มีอุดมการณ์เดียวกันอันเป็นจุดเริ่มต้นที่นำเขาเข้าสู่เส้นทางการต่อสู้เพื่อโลกใบนี้ที่แวนคูเวอร์วัตสันได้เข้าร่วมกับกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านการทดลองนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาบนเกาะแอมชิตกาการเคลื่อนไหวครั้งนั้นได้พัฒนาไปสู่การก่อตั้งมูลนิธิ Greenpeace ในปี 1972 และพอล วัตสันก็คือหนึ่งในสมาชิกรุ่นบุกเบิกความสนใจในวาฬของวัตสันเริ่มต้นขึ้นในปี 1973 หลังจากได้พบกับพอล สปองนักชีววิทยาผู้ศึกษาความฉลาดของวาฬเพชฌฆาตหรือออก้าและพบว่าพวกมันนั้นมีสติปัญญาสูงส่งจนน่าทึ่งการค้นพบนี้ทำให้ Greenpeace มองว่าวาฬคือสัญลักษณ์อันทรงพลังสำหรับการต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อม
ทว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของวัตสันอย่างแท้จริงเกิดขึ้นในปี 1975 ระหว่างการรณรงค์ต่อต้านเรือล่าวาฬของโซเวียตขณะที่เขาอยู่ในเรือยางลำเล็กเขาได้เห็นวาฬตัวหนึ่งถูกฉมวกยิงต่อหน้าต่อตาวัตสันซึ่งอยู่ใกล้กับวาฬที่กำลังจะสิ้นใจได้สบตากับมันเขากล่าวในภายหลังว่าสิ่งที่เห็นในแววตานั้นคือความเข้าใจวาฬตัวนั้นรู้ว่าใครคือผู้ที่พยายามจะช่วยและใครคือผู้ที่ทำร้ายแม้จะสามารถทำลายเรือยางของเขาได้อย่างง่ายดายแต่มันกลับเลือกที่จะไม่ทำวินาทีนั้นเองที่วัตสันได้ค้นพบเป้าหมายของชีวิตแล้วจุดแตกหักกับ Greenpeace ก็มาถึงในปี 1976 ระหว่างการประท้วงการล่าแมวน้ำวัตสันได้กระชากไม้ตะบองจากมือนายพรานและโยนทิ้งลงทะเลเพื่อหยุดการสังหารซึ่งการกระทำที่ใช้ความรุนแรงนี้ขัดต่อหลักสันติวิธีอย่างเคร่งครัดของ Greenpeace ส่งผลให้ในปี 1977 เขาถูกปลดออกจากคณะกรรมการบริหารพอวัตสันจึงตัดสินใจแยกตัวออกมาและก่อตั้งองค์กรของตนเองซึ่งในเวลาต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อ Sea Shepherdแนวทางของ Greenpeace และ Sea Shepherd นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขณะที่ Greenpeace เน้นการเป็นพยานและนำเสนอหลักฐานต่อสาธารณะ Sea Shepherd กลับยึดมั่นในการแทรกแซงโดยตรงหากพบเห็นการล่าวาฬที่ผิดกฎหมายพวกเขาจะเข้าขัดขวางในทันทีสัญลักษณ์ขององค์กรจึงไม่ใช่รูปสัตว์ที่น่ารักแต่เป็นธงโจรสลัดเพื่อสะท้อนจุดยืนที่แข็งกร้าวปฏิบัติการของวัตสันนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงในปี 1981 เขาเคยลักลอบเข้าไปในไซบีเรียของสหภาพโซเวียตเพื่อถ่ายภาพโรงงานแปรรูปเนื้อวาฬที่ถูกนำไปทำเป็นอาหารสัตว์และต้องหลบหนีจากการตามล่าจากทั้งหน่วยสืบราชการลับ KGB และกองทัพเรือโซเวียตหนึ่งในปฏิบัติการที่โด่งดังที่สุดนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศไอซ์แลนด์หลังพบว่ามีการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเรื่องการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อล่าวาฬส่งขายให้ญี่ปุ่นทีมของวัตสันได้บุกเข้าไปทำลายเครื่องจักรในโรงงานแปรรูปวาฬเพียงแห่งเดียวของประเทศจากนั้นจึงลอบไปจมเรือล่าวาฬของไอซ์แลนด์อีก2 ลำจากทั้งหมด4 ลำที่ท่าเรือและหลังจากนั้นเป้าหมายหลักของเขามุ่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นชาติที่ล่าวาฬมากที่สุดในโลกในทุกฤดูล่าวาฬที่มหาสมุทรแอนตาร์กติกทีม Sea Shepherd นั้นจะนำเรือออกไปเผชิญหน้ากับกองเรือญี่ปุ่นโดยตรงยุทธวิธีของพวกเขามีหลากหลายตั้งแต่การโยนระเบิดควันเพื่อบดบังทัศนวิสัยของเรือของโรงงานนิชินมารุไปจนถึงการใช้กรดบิวทิริกซึ่งไม่เป็นอันตรายแต่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงเพื่อทำให้เนื้อวาฬบนเรือเสียหายความขัดแย้งมาถึงจุดแตกหักในปี 2010 เมื่อเรือล่าวาฬของญี่ปุ่นพุ่งเข้าชนเรืออาดีกิลซึ่งเป็นเรือที่ทันสมัยที่สุดของ Sea Shepherd จนเรือแตกและจมลงสู่ก้นทะเลแม้ลูกเรือทั้ง 6 คนจะรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ได้นำมาซึ่งผลกระทบทางกฎหมายอย่างรุนแรงต่อวัตสันรัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกหมายจับเขาขณะที่ศาลอเมริกันก็มีคำสั่งห้ามวัตสันเข้าใกล้เรือล่าวาฬของญี่ปุ่นคดีเก่าที่ประเทศคอสตาริกาถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งจนนำไปสู่การจับกุมตัวเขาที่ประเทศเยอรมนีในปี 2012 เมื่อทราบว่าญี่ปุ่นกำลังดำเนินการขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนวัตสันจึงตัดสินใจหลบหนีการประกันตัวออกจากเยอรมนีตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลจึงได้ออกหมายแดงเพื่อติดตามจับกุมเขาตามคำร้องขอของญี่ปุ่นซึ่งโดยปกติแล้วหมายแดงจะใช้กับอาชญากรในคดีร้ายแรงนี่จึงอาจเป็นครั้งแรกที่มีการออกหมายแดงให้กับนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมพอวัตสันกลายเป็นผู้ลี้ภัยสากลในทันทีเขาถูกประเทศบ้านเกิดอย่างแคนาดายกเลิกหนังสือเดินทางและต้องใช้ชีวิตลอยลำอยู่กลางทะเลในน่านน้ำสากลนานถึง15 เดือนเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมในท้ายที่สุดแล้วเขาได้รับสถานะผู้ลี้ภัยและพำนักอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสแต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียอิสรภาพในการเดินทางแม้จะต้องจ่ายราคาที่แสนแพงแต่ความพยายามของวัตสันก็เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมตลอดระยะเวลาการรณรงค์กว่า9 ปีในแอนตาร์กติกเขาและทีมงานสามารถช่วยชีวิตวาฬไว้ได้ราว 6,000 ตัวและสิ่งที่เขายึดมั่นเสมอมาคือตลอดอาชีพการต่อสู้กว่า35 ปีไม่เคยมีมนุษย์คนใดได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของเขาผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดคือการฟื้นตัวของประชากรสัตว์ทะเลวาฬเซาเทิร์นไรท์ในแอตแลนติกใต้ที่เคยเหลือไม่ถึง 1,000 ตัวปัจจุบันได้ฟื้นตัวกลับมามีจำนวนมากกว่า 13,600 ตัวเช่นเดียวกับประชากรวาฬสีเทาตะวันตกที่กำลังฟื้นตัวชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกโดยเฉพาะเมื่อเรื่องราวของเขาถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์สารคดีทางช่อง National Geographic ในชื่อสงครามวาฬหรือ Whale Wars
และในปี 2000 นิตยสารไทม์ได้ยกย่องให้เขาเป็นหนึ่งในวีรบุรุษแห่งสิ่งแวดล้อมของศตวรรษที่ 20 เรื่องราวของพอล วัตสันยังคงดำเนินต่อไปในปี 2022 เขาแยกทางกับองค์กรSea Shepherd ที่ตนเองก่อตั้งขึ้นเนื่องจากความขัดแย้งด้านแนวทางแต่ว่าไฟในการต่อสู้ของเขาก็ยังไม่มอดดับวัตสันได้ก่อตั้งองค์กรใหม่ในชื่อมูลนิธิกัปตันพอล วัตสันเพื่อสานต่อภารกิจเดิมแต่แล้วในเดือนกรกฎาคมปี 2024 เขาก็ถูกจับกุมอีกครั้งที่กรีนแลนด์ด้วยหมายแดงฉบับเดิมของตำรวจสากลอย่างไรก็ตามหลังถูกคุมขังนาน 5 เดือนในที่สุดเดือนธันวาคมปี 2024 รัฐบาลเดนมาร์กก็ได้ปฏิเสธคำขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนของญี่ปุ่นและปล่อยตัวเขาให้เป็นอิสระวันนี้ในวัย 74 ปีพอล วัตสันยังคงยืนกรานว่าการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอย่างวานไม่ต่างอะไรกับการฆาตกรรมและเขายังคงเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการครั้งต่อไปเรื่องราวของเขาจึงยังไม่ถึงบทสรุปและได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้โลกได้คบคิดครับว่าแท้จริงแล้วชายคนนี้คือวีรบุรุษโจรสลัดหรือผลผลิตที่จำเป็นของยุคสมัยที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน